สวัสดีครับร้านขายเครื่องเสียงลุงโลดหรือว่าเดนบางบ่อนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับถามว่าวันนี้มีอะไรมาเสนอนะครับนี่จัดส่งนะครับขาไม้นะครับให้กับคุณเทพประสิทธิ์ทรัพย์สุดทรนะครับปราจีนบุรีนะครับอำเภอกบินบุรีนะครับวันนี้นะครับขาไม้เป็นรุ่นไหนขาไม้เป็นรุ่นแบบนี้ครับแป้นหันกลมนะครับแบบตั้งขึ้นได้สไลด์ขึ้นยาวได้นะครับมีหลากหลายเลยนะครับนะถ้าท่านใดสนใจระบบแสงสีเสียงนะครับอุปกรณ์ต่างๆเรามีให้ท่านเลือกมากมายเลยนะฮะขอบคุณมากนะครับที่สนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะฮะกม25ฝั่งขาเข้ากรุงเทพฝั่งนู้นนะครับนะเยื้องๆกับโรงงานวอลโว่เลยนะครับ